ในโลกที่เต็มไปด้วยคำแนะนำเกี่ยวกับการเงินและการลงทุนเรามักจะถูกบอกเล่าเกี่ยวกับสิ่งที่เราควรทำเพื่อสร้างความมั่งคั่งแต่พอดแคสต์นิววิลาชัยในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความเข้าใจกับอีกด้านหนึ่งของสิ่งที่ไม่ควรทำหากต้องการจะเป็นผู้ที่ร่ำรวยด้วยแนวคิดและประสบการณ์ที่สะท้อนมาจากชีวิตจริงของผู้ที่ประสบความสำเร็จเราจะสำรวจและค้นหาแง่มุมที่ไม่เคยถูกกล่าวถึงมาก่อนตั้งแต่การหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ทำให้คุณติดอยู่กับค่าเฉลี่ยไปจนถึงการเผชิญหน้ากับความกลัวทางการเงินที่ซ่อนอยู่ในตัวเราพร้อมเปิดมุมมองใหม่ๆที่จะช่วยให้คุณเดินไปบนเส้นทางความร่ำรวยได้อย่างมั่นใจพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยครับกับ7สิ่งที่คนร่ำรวยเลือกที่จะไม่ทำกันครับข้อที่1คือการเป็นหนี้บัตรเครดิตการใช้บัตรเครดิตชำระเงินนั้นโอเคนะครับถ้าคุณจ่ายเต็มจำนวนทุกเดือนจากบัญชีของคุณโดยไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเลยแต่ผมเคยอ่านเจอว่ามีครัวเรือนในอเมริกาถึง 77% ที่มีหนี้บัตรเครดิตและต้องบอกว่านี่เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากไม่ว่าจะอย่างไรการเป็นหนี้บัตรเครดิตมันไม่ใช่เรื่องฉลาดสักเท่าไหร่นักหากไม่จำเป็นจริงๆเพราะตอนนี้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยของบัตรเครดิตอยู่ที่ 18-20% หรือใกล้เคียงขึ้นอยู่กับธนาคารหรือประเภทของบัตรที่คุณถืออยู่คุณลองคิดดูว่ามันทำให้การซื้อของคุณแพงขึ้นได้ขนาดไหนและด้วยอัตราดอกเบี้ยที่สูงแบบนี้ถ้าคุณไม่จ่ายเต็มจำนวนหรือไม่ได้ทำเรื่องผ่อน 0% ไว้คุณจะจ่ายแต่ดอกเบี้ยและหนี้ของคุณก็จะยังคงอยู่เป็นวิธีที่ทำให้หลายคนติดหนี้และไม่สามารถหลุดพ้นไปได้แม้กระทั่งหลายๆครอบครัวยังมีหนี้บัตรเครดิตตั้งแต่20 ปีที่แล้วทุกครั้งที่คุณจะใช้จ่ายด้วยบัตรเครดิตลองตัดสินใจให้ดีว่าจำเป็นจริงๆเพราะคุณไม่ควรเสียดอกเบี้ยให้กับบัตรเหล่านี้ข้อ2คิดว่าตัวเองรู้ทุกเรื่องผมมีญาติคนหนึ่งที่เขาเหมือนคิดว่าตัวเองเป็นทุกอาชีพในโลกเลยไม่ว่าจะเป็นหมอทนายนักประสาทวิทยานักการเมืองวิศวกรนักดนตรีศิลปินและอื่นๆอีกมากมายทุกครั้งที่คุยกับเขามันเหมือนกับว่าเขารู้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเลยเช่นเมื่อคุณพูดถึงอาการปวดท้องเขาก็จะวินิจฉัยโรคให้คุณทันทีนั่นทำให้ผมรู้สึกรำคาญใจกับเขาเพราะเขาไม่เคยฝึกฝนอะไรเลยไม่มีปริญญาไม่มีประสบการณ์แต่ก็ยังอ้างว่ารู้ทุกอย่างและตอนนี้เขาก็ไม่มีงานทำมาหลายปีแล้วนี่เป็นปัญหาของคนหลายๆคนเขาไม่เคยรวยถึงแม้จะมีความรู้มากมายก็ตามข้อที่3การหาของราคาถูกผมเข้าใจว่าทำไมคนถึงชอบหาของราคาถูกเพราะมันรู้สึกดีเมื่อได้ซื้อของในราคาต่ำกว่าปกติมันทำให้เรารู้สึกว่าเราทำอะไรสำเร็จสักอย่างหนึ่งแต่สิ่งที่คุณได้จริงๆจากการเป็นคนชอบหาของราคาถูกคือการเสียเวลาที่มีค่าของคุณในเนเธอร์แลนด์ถึงขนาดมีคำพูดว่า Goedkoop is duurkoop. นั่นแปลว่าการเป็นคนชอบของถูกนั้นจะแพงขึ้นในที่สุดเพราะคนที่ชอบของถูกต้องใช้เวลาของตัวเองเพื่อแลกกับการหาของเหล่านั้นถ้าไม่อย่างนั้นพวกเขาก็จะซื้อของถูกๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าในขณะที่พวกเขาจะประหยัดเงินได้หากซื้อของที่มีคุณภาพดีตั้งแต่แรกของที่มีคุณภาพมักจะมีราคาแพงเพราะมีเหตุผลเพราะมันดีหรือไม่ก็ไม่คุ้มค่ากับเวลาที่คุณจะใช้ไปหาของราคาถูกนั้นเลยข้อที่4ไม่ให้ความสำคัญกับเวลาของตัวเองเวลาของคุณนั้นมีค่ามากกว่าที่คิดและไม่ใช่แค่เรื่องการซื้อของเท่านั้นการใช้เวลา5 ชั่วโมงต่อวันไปกับการถ่ายมือถือไปปาร์ตี้ทุกงานที่ถูกเชิญหรือใช้เวลาไปกับการทำงานที่ไม่ชอบนี่แหละคือการมองข้ามคุณค่าของเวลาคนที่ร่ำรวยขึ้นมาจากศูนย์นั้นมักจะเป็นเพราะพวกเขาจัดการเวลาได้ดีมากพวกเขาอาจจะไม่ใช่คนฉลาดหรือสร้างสรรค์ที่สุดแต่พวกเขารู้ว่าเวลามีจำกัดและต้องใช้ให้คุ้มค่าที่สุดพวกเขาทำงานกับคนที่มีความจริงจังเท่าๆกันไม่เสียเวลาไปกับการทำสิ่งที่ไม่จำเป็นและทำตามที่ตัวเองพูดไว้และเหตุผลหลักที่พวกเขาคิดอยู่เสมอคือกำลังใช้เวลาไปกับอะไรและให้ค่ากับเวลาของตนเองมากเท่าที่จะมากได้ข้อที่5คือการพึ่งพาคนอื่นมากเกินไปชีวิตก็เป็นเหมือนเกมที่เล่นเป็นทีมผมแทบไม่เคยเห็นคนที่ประสบความสำเร็จหรือร่ำรวยทำมันได้ด้วยตัวเองทั้งหมดแต่มีความแตกต่างระหว่างการทำงานเป็นทีมกับการคาดหวังให้คนอื่นช่วยเราอยู่ถ้าคุณต้องการให้คนอื่นให้คำตอบหรือช่วยเหลืออยู่เสมอคุณก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองความจริงคือนอกจากคนวงในของคุณแล้วไม่มีใครที่จะช่วยคุณประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหัวหน้าเพื่อนร่วมงานโค้ชที่ปรึกษา
คนในโซเชียลมีเดียหรืออื่นๆไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่สนใจคุณแต่เพราะเราถูกสร้างมาเพื่อช่วยเหลือตัวเองและลูกหลานการยอมรับเรื่องนี้ทำให้คุณเริ่มรับผิดชอบชีวิตตัวเองคุณเองเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของตัวเองจริงๆข้อที่ 6 คือการรู้สึกพอใจกับการเป็นแค่คนธรรมดาไม่นานมานี้ผมเจอคนที่เคยฝึกงานที่บริษัทของครอบครัวผมถามเขาว่าเรียนไปถึงไหนแล้วเขาตอบว่าเกือบจะจบแล้ววิทยานิพนธ์ของผมไม่ผ่านในครั้งแรกเขาตอบมาแต่ถ้าผมได้คะแนนเกิน 50% ผมก็พอใจแล้วแหละซึ่งคะแนน 50% มีค่าเท่ากับเกรดดีคุณแค่ผ่านไปได้ด้วยเกรดดีเมื่อก่อนผมก็คิดแบบนี้มันเกิดจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวคนรอบข้างที่ไม่สนใจจะทำให้ดีที่สุดแค่ทำให้พอผ่านก็พอและพวกเขาก็ยังเป็นแค่คนธรรมดาแต่ถ้าคุณอยากร่ำรวยคุณไม่สามารถเป็นแค่คนธรรมดาได้เรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับคือการกลัวที่จะสูญเสียเงินชีวิตนั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยงเช่นการขับรถก็มีความเสี่ยงการวิ่งก็เช่นกันการลงทุนก็มีความเสี่ยงและการเปลี่ยนอาชีพก็มีความเสี่ยงเช่นกันเราเผชิญกับความเสี่ยงทุกวันหลายคนโอเคกับความเสี่ยงในการขับรถหรือเล่นกีฬาแต่เมื่อมาถึงเรื่องเงินมันกลายเป็นเรื่องอื่นเพื่อนของผมอยากลงทุนในตลาดหุ้นมาตั้งแต่ผมรู้จักเขาตั้งแต่เมื่อ10 ปีที่แล้วแต่เขายังไม่ได้ลงทุนเลยครั้งล่าสุดที่เราเจอกันผมถามว่าอะไรทำให้ลังเลถึงยังไม่เริ่มลงทุนสักทีเขาตอบว่าผมไม่อยากเสียเงินน่ะนั่นคือคำตอบที่ได้แล้วผมก็ตอบกลับไปว่าผมก็เคยเป็นแบบนั้นแต่จนกว่าคุณจะเอาชนะความกลัวนี้ผมแนะนำให้คุณไม่ลงทุนเพราะคุณอาจจะอยู่ในตลาดนี้ได้ไม่นานการเอาชนะความกลัวที่จะเสียเงินนั้นสำคัญมากขั้นแรกคือต้องยอมรับว่าเงินเป็นทรัพยากรที่มาและไปได้ตลอดเวลาคุณไม่ได้ครอบครองมันจริงๆคุณแค่ใช้มันขณะที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้นเรามาสรุปส่งท้ายกันสักนิดนะครับการเดินทางสู่ความร่ำรวยไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่การทำสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่สำคัญด้วยในพอดแคสต์วันนี้เราได้สำรวจและนำเสนอมุมมองที่แตกต่างไปจากแนวทางแบบเดิมๆโดยเน้นที่ความเข้าใจและการเรียนรู้จากพฤติกรรมที่ควรหลีกเลี่ยงตั้งแต่การจัดการหนี้สินการมองข้ามค่าของเวลาจนถึงการเผชิญหน้ากับความกลัวทางการเงินพอดแคสต์นี้ไม่เพียงแค่ให้แนวทางแต่ยังเปิดโอกาสให้ผู้ฟังทุกท่านได้ตระหนักถึงพฤติกรรมที่อาจขัดขวางการเติบโตทางการเงินของทุกคนและเป็นการย้ำเตือนว่าการเปลี่ยนแปลงทัศนคติและพฤติกรรมสามารถนำไปสู่ความสำเร็จทางการเงินได้ทุกคนสามารถเรียนรู้และปรับปรุงเส้นทางของตัวเองเพื่อเดินหน้าสู่ความร่ำรวยและความสำเร็จที่ยั่งยืนได้ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปกับเราในวันนี้หวังว่าทุกคนจะพบกับแรงบันดาลใจและความรู้ใหม่ๆจากเราขอฝากให้เพื่อนๆแบ่งปันความคิดเห็นของทุกคนเกี่ยวกับรายการในตอนนี้ได้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับและอย่าลืมกดติดตาม YouTube นิววิลาชัยเพื่อจะได้ไม่พลาดรายการใหม่ๆจากเราในทุกเช้าวันจันทร์พุธศุกร์ขอให้เพื่อนๆมีวันที่สดใสและเต็มไปด้วยพลังแล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปสวัสดีครับ